ที่ลานกีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเอาซ้ายจริงครับว่าแล้วครับ ครับ โอ้หมัดนั้นต้องระวังครับ3อย่างครับ1หมัด2ศอกและ3ลูกเตะก้านคอครับ นี่แหละครับฉายาเขาซ้ายฟ้าผ่า โอ้ดูครับมาแล้วครับศอกครับโอ้ยซ้ายครับเตะ แต่ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาสำหรับรถเหล็กเพราะรถเหล็ก โอ้โหจะแก้ยังไงครับ โดนเร็วนะครับโดนอย่างเร็วไม่ทันระวังด้วยนะครับ รถเหล็กก็ต้องเอาคืนแล้วครับโดนนับ8เกมจะเข้มข้นแล้วนะครับ เอาครับมาติดตามครับ ยกแรกช้าหน่อยกรรม ได้ การ นับ ต้อง ไป นับ แล้ว นะ นะ ค ครับ รับ รถ เส เหล็ มาก เพชรได้นับไปแล้วรถเหล็กต้องไล่ดูนะครับเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ที่นี่แหละครับ เสมาเพชรเลือกเลยว่าจะทำอะไรครับ เอ้าตอนนี้นั้นเข้าไปก็โดนครับนี่ครับ ก็ยังเป็นจุดอันตรายทั้งคู่นะครับทั้งเสมาเพชรและก็รถเหล็ก อยู่ที่แผนการชก วันนี้ต้องดูครับว่าจังหวะเสมาเพชรนั้นจะพลาดหรือเปล่าครับ เพราะว่าการป้องกันตัวของเสมาเพชร เถื่อนเลยครับรถเหล็กสมชื่อจริงๆครับ การคอก็มีแล้ว คู่นี้จะเกิดอะไรขึ้นเพลงถนัดของรถเหล็กครับคือจับแล้วตีศอกเจอศอกเอาเลยโอ้โห โอ้เอาครับโดนบ้างแล้วครับเสมาเพชรตอนนี้ ไม่ใครก็ใครแล้วครับศอกเอาคืนแล้วนะครับรถเหล็ก อย่างนี้สนุกแล้วครับ เชื่อว่าแฟนพันธ์แท้ไม่หนีไปไหนจะหยุดรถเหล็กได้ไม่ได้ ดูครับแต่ละดอกโดนทั้งหมัดแล้วก็แข้งเลยครับ เจ็บได้เจ็บแน่เลยครับว่าแต่ว่าใครจะเจ็บมากกว่ากันเท่านั้นในเวลาที่เหลือ รถเหล็กนี่เป็นนักมวยที่ไม่ต้องสอนเลยครับว่าต้องเดินพี่เลี้ยงไม่ต้องโบกครับเขาเดินเองเลยครับด้วยหัวใจด้วยสไตล์การชก นักชกปริญญาโทนะครับเพลงถนัดของรถเหล็กมาแล้วโด่งดังมาจากเข่านะครับ ยกนี้เพลงเข่าของรถเหล็กครับ เข่าเขาไม่ค่อยชอบ ศอกเข้าไปไม่ถึงครับโดนเข่าแล้วเสมาเพชร เกมยาวๆเกิดอะไรขึ้น วงในนี่ของ ศ เส อก มา ซ้า เพ ย ชร เอากับนอกกับในครับในนั้นเสมาเพชรไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับโดนแล้วครับตอนนี้อ้าวครับโดนหมัดเจอศอกคืน โอ้โหจบยกสอง น้ำเงินรถเหล็ก เสียวกันต่อ เตะเท้าตั เสี ว ย เอ ว ง กันต่อครับ เสียหลักก้นจำเป้าลงไปครับ พื้นมันลื่นครับมาติดตามครับโอ้ยเจาะยางแข้งซ้ายครับอีกแล้ว โอกาสไม่ครบ 5 ยกนั้นมีแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแหละครับดูครับจังหวะใครจะพลาดเจอศอกอีกแล้วครับ เสียมาเพชรจะสู้นอกนะครับในไม่เอาพยายามถอยมาแล้วรอจังหวะ คงชกประเภทฉาบฉวยแล้วครับตีหัวเข้าบ้านตลอดครับ โอ้โหดูครับหมัดมาเป็นระยะครับโยนเข่าบ้างครับรวบใต้ปีก รถเหล็ก แต่ว่าเวลาครับตอนนี้แค่ยกที่ 3 เท่านั้นครับเสมาเพชรเองครับในช่วงพักยกกินน้ำหมากไปแล้วครับ ยังไงนี่เห็นเลยครับว่าเป็นของรถเหล็กเขา ในนี่รถเหล็กชอบมาก โอ้ตอนนี้สับโบนโอ้ดูครับ กองเชียร์ซ้ายฟ้าผ่าสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ไม่หยุดนี่ครับ โอ้โหเอาแล้วครับรถเหล็กสมชื่อแล้วครับ ทั้งเข่าทั้งศอก หนามยอกเอาหนามบ่งเลยครับทางด้านรถเหล็ก โอ้แล้วดูครับ อย่าง ยิ่ ที่ งโดนยิ่งเดินครับรถเหล็ก ตอนนี้เริ่มจะได้ใจครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ คนได้นับเคยถูกน็อกที่นี่มีมาแล้ว เอาใจขู่แล้วครับทางด้านรถเหล็ก สภาพฟิตเปรี้ยนะครับ อยู่ที่เสมาเพชรจะหยุดเข่าได้ยังไงค โอ้ รับ ยเดี๋ยวศอกอีกแล้วครับ โอ้เจอชุดใหญ่ๆอีกแล้วครับ เลือดกลบปากไปแล้วซ้ายฟ้าผ่า โอ้โหนี่ครับระวังล่างเจอบนระวังบนเจอล่าง ตอนนี้เจอล่างครับมาครับ3-4ข่าวเจอบน เป็นเรื่องที่ อ้าวครับคืนบ้าง เจอล่างอีกแล้ว แข้งแล้วครับ เสมาเพชรไม่ชอบในนะครับในไม่ชอบ อืม แต่ยังหยุด
ยังหยุดไม่ได้ โอ้ยตอนนี้โดนครับ รถเหล็กโดนครับทำหน้าสะดุ้งไปหน่อย ผ่านไม่ผ่านครับยก โอ้ดูเกมของเสมาเพชรก็ตั้งใจครับ 3 ใครจะหมด ใครจะผ่านใคร โอ้โหแล้วดูครับ เพราะว่าถึงเลือดไปแล้วครับดุเดือดถึงเลือดแล้วครับ นี่คือคู่เอกนำรายการ จบแบบไหนครับถามกันว่าจบแบบไหน จบอย่างไร ต้องดูครับเกมเดินยังเป็นของเสมาเพชรนี่ ไม่ให้ตีแล้วครับ อุ้ม ไม่ให้ตีแล้วครับ ไปก็รวบเลยครับ เสมาเพชรแต่ว่า โอ้โหเนี่ย มาอีกแล้วครับ โดนรวบแล้วต้องแก้ยังไงครับวงในใช้ลูก ถูกนับคำอยู่ ดู ครับ จะเล่นนอกอย่างเดียวแล้วนะครับในไม่เอาต่อยซ้ายดักแทง โอ้ยกนี้ไม่เหมือน2 ยกที่แล้วซะแล้วครับ เริ่มตีได้รถเหล็กเริ่มตีได้เหมือนกัน หยุดอยู่ไม่อยู่ครับซ้ายฟ้าผ่าใน อ้าว ในก็ตีได้นี่ครับ ของชอบเลยครับในรถเหล็กบิดลงไปตีต่อเนื่อง อยู่ที่ ได้นับ ว่ากำลังเท่านั้นแหละครับโอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเท้า ได้นับก็จริงนะครับเสมาเพชรแต่ว่าได้นับแต่ว่าเหนื่อยเลยครับโอ้เดี๋ยวครับไม่หยุดจริงๆรถเหล็ก โอ้นี่ครับ โอ้โหมาไปรับไม่ดีนะครับลูกนี้ โอ้ จังหวะ โห นี้ ชุดนี้ครับชุดใหญ่ เสียทรงเสียจังหวะเสียอาการไปหน่อยแล้วครับเสมาเพชรดอก โดนหนักไปเลยครับ ชุดใหญ่เลยครับนี่ฮะ ถือว่าตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ จากลูกถูกนับ โอ้โห อ้าวครับ ไม่หยุด ครับ มาแล้วครับ ดูครับมาแล้วครับ ตอนนี้รถเหล็กเลยครับ มวยโดนนับ เดี๋วเจ็บ ยก บ้าง หนึ่ง แข้งมาครับโดนศอก เสมาเพชร อ้าวดูครับไปต่อ โอ้ เจ โห อแข้ง เอาเลยครับ แย่งกันแล้วครับ3เข้มข้นมาก มวยบู๊มวยลงทุนมวยเดินอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับรถเหล็กสกรูถอยออกมาแต่แทงเข่าครับจังหวะพลิกเล่นออกไปเอาอีกแล้วครับ นอกกับใน นี่ฮะ เอาครับยกนี้นะครับมาดูลูกเด็ดๆนะครับเอาครับ โอ้แต่ว่าวงนี้ครับฟิตมันดีนะครับต้องยอมรับครับเสมาเพชรโอ้ดอกนี้ครับเม็ดครับ มุม โอ้ นี้ ตรงนี้ครับ โดนมุมนี้เข้าไปครับ เอาครับได้ใจแล้วครับตอนนี้เอาเร่งแล้วครับรวบตี ดูเลยครับ ตี มวยถูก ตี นับ เอาละครับ นี่ฮะ โอ้ ความพยายามของรถเหล็กครับ โอ้ดูครับอ้าวมาหมุนได้ตี นี่ฮะ อ้ว พลิก ดัน ข้างตีด้วยฮะไปไหนไปด้วยเลยครับ ยังมีโต้ครับตอน มี นี้ ไม่ เสมาเพชร มาดีเลยครับเดินตั้งแต่ยก 2 3 4 5 เสียดายครับ รถเหล็ก เสีย นั้น ดายจริง เงินรางวัลคู่ดุเดือดมีอยู่ล้านสอง ดูเดือดรอให้ ๆ อยู่แล้วครับ ดูสิครับแม่ แม่เกือบจะถึงอยู่แล้วนะครับ1ก็ดี2ดี3ดี4ดี อ้าวดูครับล้มไปครับดูครับ ก็ล้มเอง เสียหลักครับ แม่ครับ1ล้าน2แสนเดือนที่ 8 ของปี น่าจะเห็นแล้วนะครับเอาสู้กันต่อครับ อะไรจะเกิดขึ้น โดนอีกเม็ดหนึ่ง โอ้เอาครับมาเป็นช่วงมาเป็นระยะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ต่างถอยกันแล้วครับ กรรมการบอกให้อีกสักหน่อย นี่ฝั่งน้ำเงินครับ แต่ว่าสวมเสื้อสีแดงครับ กองเชียร์ฝั่งของรถเหล็กนะครับ โอ้ได้นับแค่ยกที่1ครับรถเหล็ก3-4 แต่ว่า มา5ด้วย จบแล้วนะครับ จบแล้ว โอ้ ก็ ต้ ต้ อ อง งไปขอโทษเลยนะครับ ครับ คนถูกนับชนะคนได้นับ ว่าที่นักชกปริญญาโทครับ รถเหล็กเจ้าทะเลทอง